ผมอยากเอาศิลปะครับมาสื่อให้กับทุกคนเห็น เพราะว่าผมคิดว่าศิลปะมันบูรณาการได้กับทุกแขนงอยู่แล้ว แล้วก็ศิลปะมันช่วยทั้งเป็นกำลังใจช่วยทั้งเยียวยาจิตใจทุกอย่างมันสร้างสีสันนะครับมันทำให้เมืองที่แบบอาจจะไม่มีสีสันมันก็ดูน่ารักมีสีสันมีจุดแลนด์มาร์คเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ยินว่าเป็นเขต3 จังหวัดครับแล้วก็น่ากลัวก็รู้สึกกลัวครับก่อนที่จะมาแต่ว่าพอมาอยู่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่ารักครับผู้คนน่ารักการเป็นอยู่อะไรก็ปกติผมก็ไปไหนมาไหนสะดวกปกติเหมือนเมืองท่องเที่ยวทั่วไปครับที่ผมทำก็เป็นเกี่ยวกับเด็กผมทำเรื่องเด็กเพราะว่าได้แรงบันดาลใจมาจากลูกสาวผมตอนที่ลูกสาวผมเพิ่งเกิดอะไรเงี้ยครับผมก็เหมือนเราอินกับเรื่องเด็กอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องเลี้ยงลูกเราเหมือนเราก็ต้องหาข้อมูลในการเลี้ยงลูกแล้วเราก็อินกับเด็กเราก็เลยมองเรื่องอนาคตว่าเด็กในอนาคตเหมือนตอนที่เขาโตไปมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับหรือว่าในอนาคตลูกเราจะต้องไปอยู่ในสังคมแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ผมแบบเหมือนเราเป็นพ่อมือใหม่ตอนนั้นก็เลยกังวลมีความกังวลเล็กๆเลยมันจะเป็นยังไงสงสัยในอนาคตก็เลยวาดรูปคาแรคเตอร์เด็กที่มันทำหน้าสงสัยอะไรเงี้ยครับความจริงแล้วผมใช้ตัวละครเด็กมาแทนความสงสัยของผมเองนี่แหละความจริงผมเป็นคนกังวลเองเด็กเขาคงไม่ได้กังวลเลยครับเด็กเขาอยู่กับปัจจุบันแต่ผมก็เลยเอาคาแรคเตอร์นี้มาเล่าเรื่องเหมือนตัวละครตัวนี้ไอ้คาแรคเตอร์ตัวนี้มาเป็นตัวเล่าเรื่องในไอเดียผมอะไรประมาณนั้นได้ข่าวว่าไอ้ตัวนี้มันไปอยู่ในหลายประเทศมากก็มีโอกาสใช่ครับไปทำงานที่ประเทศนั้นประเทศนี้บ้างอะไรเงี้ยครับที่จำได้มีที่ไหนบ้างเอาใกล้ๆบ้านก่อนแล้วกันนะครับพี่พม่ามาเลเซียอินโดนีเซียกัมพูชาแล้วก็ไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีจีนถ้าขึ้นเหนือหน่อยก็มีอังกฤษเดนมาร์กนอร์เวย์เยอรมันอิตาลีสเปนฮอลแลนด์เยอะมากผมจำไม่ได้แล้วครับมันหมดแค่รูปนี้ไอ้ตัวตุ๊กตาคือถ้าผมมีโอกาสไปไหนผมก็จะพยายามจะทำงานที่นั่นพยายามจะพ่นที่นั่นอะไรเงี้ยก็คือที่ผมมายะลาเนี่ยผมเคยมายะลาเมื่อประมาณตอนนานแล้วที่สมัยที่ผมเรียนอยู่เพราะว่าผมมาทำงานอยู่เบตงผมก็เวลาปิดเทอมผมก็จะนั่งรถไฟมาที่ยะลาแล้วผมจะนั่งรถแท็กซี่ต่อไปเบตงอย่างเงี้ยแล้วไปอยู่เบตงเป็นเดือนนะครับก็รู้สึกว่าแล้วตอนที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบใช่ไหมตอนที่ผมกำลังจะเก็บกระเป๋ามาแล้วก็มีเหตุการณ์ไม่สงบหลังจากนั้นผมก็เลยไม่ได้มาเลยแล้วผมก็ย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นย้ายไปอยู่ลำปางแล้วเนี่ยพอโปรเจกต์ติดต่อมาว่าเฮ้ยมายะลาตอนแรกผมก็แบบเฮ้ยติดต่อมากระทันหันผมก็เลยรีบเคลียร์ว่าจะมีเวลามาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็พยายามก็มาได้ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าผมอยากมาพ่นเพราะว่าเมืองมันมีเรื่องราวอะไรอยู่ผมรู้สึกว่าศิลปะมันน่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ทุกอย่างมันดูซอฟต์ลงได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมก็ถ้ามีโอกาสผมก็อยากมาแล้วพอดีมีโปรเจกต์ที่นี่ผมก็เลยมาอะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่คาดหวังที่พี่ถามก็คือผมรู้สึกว่าศิลปะมันทำให้ทุกอย่างมันอาจจะแบบซอฟต์ลงทำให้คนมีสุนทรียภาพมันทำให้มันทำให้อย่างน้อยมันก็ลดความรู้สึกของความรุนแรงลงไปอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาทำที่นี่อะไรเงี้ยครับ